ปัญหาเรื่องของน้ำเชื้อนะครับบางครั้งเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้รู้ว่าตัวเองนี่มีปัญหาลักษณะภายนอกของน้ำอสุจิที่หลั่งออกมาเนี่ยก็คือดูเหมือนปกตินะครับผมแต่ไม่มีเรื่องของตัวอสุจิหรือตัวสเปิร์มอยู่ในน้ำเชื้อเวลาเราตรวจร่างกายหรือเราซักประวัติคนไข้ย้อนหลังเข้าไปเนี่ยบางคนก็อาจจะมีประวัติบางอย่างที่นำมาก่อนในอดีตอาจจะเชื่อเรื่องของการติดเชื้อเช่นมีภาวะติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์พวกหนองในเทียมอันที่2คนไข้อาจจะเคยมีประวัติอุบัติเหตุผมตรงบริเวณรูอัณฑะเช่นอาจจะเคยมีประวัติเตะฟุตบอลแล้วก็มีเรื่องของอัณฑะบิดขั้วอุบัติเหตุโดยตรงที่กระแทกตรงบริเวณอัณฑะทำให้เกิดมีการผ่าตัดก็ดีหรือว่ามีผังผืดที่เกิดจากอุบัติเหตุก็ดีแต่โดยส่วนใหญ่คนไข้ที่มีปัญหาน้ำเชื้อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอาการเด่นชัดจะเข้ามาปรึกษาเราก็ต่อเมื่อคนไข้มีปัญหาพยายามมีบุตรมาประมาณปีนึง2 ปีแล้วก็ไม่สำเร็จก็จะพบว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของปริมาณน้ำเชื้อที่อาจจะผิดปกติไปปริมาณน้ำเชื้อที่ปกติเนี่ยมันก็จะมีเป็น reference อยู่แล้วนะครับโดยใช้ reference ขององค์การอนามัยโลกซึ่งเขาก็จะมี reference ว่าต้องมีปริมาณน้ำเชื้อเท่าไหร่นะครับผมมีปริมาณน้ำเชื้อกี่ตัวนะครับรูปร่างเท่าไหร่อัตราการวิ่งเท่าไหร่ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีการรีไวซ์ตลอดเวลาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจำค่าโดยละเอียดก็ถ้าเกิดสงสัยหรือมีปัญหาก็สามารถที่ไปตรวจในคนไข้ที่มีปริมาณน้ำเชื้อน้อยมากๆเราจะต้องดู 2-3 อย่างด้วยกันอันที่1เนี่ยก็คือเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งพวกนี้เราต้องตรวจฮอร์โมนคู่กันก็คือฮอร์โมน FSH ก็จะเป็นฮอร์โมนเดียวกับที่ตรวจในผู้หญิงที่มีภาวะรังไข่เสื่อมถ้าเป็น FSH มันสูงเนี่ยก็แสดงว่าการทำงานของอัณฑะเนี่ยลดลงก็อาจจะเป็นอัณฑะเสื่อมเร็วกว่าปกติซึ่งพวกนี้ก็จะมีผลต่อการสร้างน้ำเชื้อเหมือนกันอีกกรณีหนึ่งก็คือในคนไข้ที่อาจจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนปกติแต่ว่าตัวน้ำเชื้อเนี่ยไม่มีเลยที่พบได้บ่อยอันที่1ก็คือคนไข้อาจจะมีภาวะตีบตันของท่อนำส่งปัสสาวะที่มาจากอัณฑะอันที่2เนี่ยอาจจะมีภาวะที่เรียกว่าท่อนำส่งปัสสาวะเนี่ยไม่พัฒนาตั้งแต่กำเนิดคือไม่มีท่อตั้งแต่เกิดเลยเพราะเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำเชื้อที่ออกมาพร้อมกับน้ำอสุจิได้อันที่3ก็จะเป็นในเรื่องของความผิดปกติของยีนอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของคนไข้นะครับซึ่งพวกนี้เราสามารถตรวจได้จากการเจาะเลือดซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อความรุนแรงของปริมาณน้ำเชื้อหรือความสามารถในการสร้างน้ำเชื้อเนี่ยแตกต่างกันอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญนอกจากการตรวจในเรื่องของปริมาณก็จะมีการตรวจในเรื่องของคุณภาพน้ำเชื้อด้วยนะครับซึ่งการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อเนี่ยจะเป็นการตรวจเรื่องของการแตกตัวของ DNA ที่อยู่ในหัวน้ำเชื้อนะครับซึ่งพวกนี้จะสัมพันธ์กับหลายปัจจัยอันที่1ก็คืออาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของโรคประจำตัวนะครับผมหรืออาจจะสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตเช่นอาจจะมีการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาบางอย่างพวกนี้ก็จะไม่มีการแตกตัวของ DNA ในหัวน้ำเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อความสามารถในการมีบุตรเพราะว่าการแตกตัวของ DNA ก็ทำให้ตัวอ่อนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากการตั้งครรภ์โดยธรรมชาติหรือว่าจากการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยก็จะเกิดภาวะโครโมโซมที่ผิดปกติได้เพิ่มขึ้นก็อาจจะชักนำไปสู่การแท้งในอนาคตได้หลังจากที่เราตรวจปริมาณแล้วก็คุณภาพแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะดูว่าสามารถแก้ไขสาเหตุได้ไหมถ้าเป็นอะไรที่สามารถแก้ไขได้เช่นคนไข้อาจจะมีปริมาณฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ต่ำเราอาจจะมีการใช้ยาฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นปริมาณเทสโทสเตอโรนอาจจะเป็นแบบกินก็ได้แบบฉีดก็ได้หรือในคนไข้ที่มีภาวะท่อน้ำอสุจิตีบตันเราก็ใช้การเจาะดูดน้ำเชื้อจากอัณฑะของคนไข้โดยตรงแต่ถ้าเกิดคนไข้มีปัญหาเรื่องของยีนหรือโครโมโซมที่มันผิดปกติพวกนี้อาจต้องมีการคุยกันก่อนเพราะว่าโอกาสที่เราจะเก็บน้ำเชื้อได้จากคนไข้กลุ่มนี้จะค่อนข้างน้อยบางท่านอาจจะเก็บไม่ได้เลยอาจจะต้องพูดคุยกันในเรื่องของการใช้น้ำเชื้อบริจาคซึ่งก็จะเป็นสเต็ปถัดไปของการรักษาเพราะว่ามีบุตรยากที่เกิดจากฝ่ายชายสำหรับคู่สมรสคู่สามีภรรยาที่มีปัญหามีบุตรยากหรือว่าสงสัยว่าอาจจะมีปัญหาก็สามารถที่มาตรวจได้ที่คลินิก Safe Fertility Group นะครับผม